It's exactly the same intervals. Camera person, come over here. Be calm in the next part so that you're getting used to improvising rhythmically using the blues scale, and then move on. And now I'm going home to Taiwan. I actually lived in Taiwan more than half my life now. So what kind of similar? So now that we've got that out of the way,ได้มีพระเจ้าซื่อบื้อเข้ามาปนในวิทยาการนี้ทำระยำตำแต่ลาลาลาทำระยำตำแต่ฉันมานั่งถกคุยนั่นมันคีจีที่เล่นมันคีจีฮาระยำตำแต่ดึมดึมแต่ดึมแต่แล้วเปิดมาคีเป็นคีจี3 นาทีเองได้เพลงนี้3 นาทีไม่คีจีระยำตำตาสวัสดีคนหนุ่มนายธนาคารวันนี้ถกคุยหรือยังครับนายธนาคารวันกับวันผมมานั่งถกคุยธนาระบรันรันรูอ้าวสายย่างโนรำที่คอย่างบางเป็นเฝ้าสังเกตกรรมเทพเจ้าทรงรวยเสกรถอุปกรณ์พระอาจารย์ผู้คนคุยถกรึงอ้าวหำระยำตามแต่ฟ้าเขาฝนให้โดนจิตโดนใจบางครั้งดูคล้ายคนเพี้ยนบ้าโมลมลุกก็คุกคานเดินอย่างซ้ายกระโดดกระโดดเชียงจันเอ๋ยจันเจ้าเราก็ถกกวยรวยถึงพระจันทร์สีเดียวกันกับสีของตัวพระจันทร์สีนิลนินพระมังกร Oh I love the song blue I love the song blue จะชอบสีน้ำเงินห้องผสมกลมเกลื่อนห้องพักผ่อนรับนอนห้องสีน้ำเงินห้องสีเหลืองพูดอธิบายหรือว่าบ้าบรรยายต้นไม้สัตว์ป่าต้นไม้นกเขาเรือรถเรือเมฆเกมโหดถกบวย
มาเดียวดายเอาไปทายกันแต่แดดตัวแดดตัวโตตัวตาเลิฟพระทรงดูแต่ไม่ใช่สรรเสริญพระบารมีที่ถูกตำรวจจับเราเจอสรรเสริญพระบารมีของกูเนี่ยผมปกครองตัวเองผู้ควบคุมสติถึงสตังค์แต่จะรู้และได้คุยอะไรกันเถอะได้มาแบบนี้คุยถกตรงระดมเย็นแล้วก็นี่ก่อนอาจารย์ศรีนินเป็นเฝ้าสังเกตกรรมถ้าระบรันรันรูแต่เราเล่นขึ้นมาตัวเป็นตัวดีทำระยำตำตาสวัสดีคนหนุ่มนายธนาคารวันนี้ถกหวยหรือยังครับนายธนาคารวันทั้งวันผมมานั่งถกหวยทันแต่แดดตัวโตตัวตาสายอย่างโนระบขออย่างตามกระเด้าสิ้นรือแถวตรงระกมเย็นขอพระคุณอย่างเสริมขอพระคุณอย่างเสริมเพียงใช้แค่รูปภาพท่านเราคนรักกระเด้าสิ้นรือ